พอดีอาวุโสมาทำภาพแผนผังเกี่ยวกับเรื่องของสังคตะกับอสังคตะก็เลยอยากให้พวกเราได้ทราบนะความสัมพันธ์กันตรงนี้นะในเรื่องของอันแรกลองดูซิอะไรอันแรกอันนี้เป็นสองฝั่งของสังคตธรรมกับอสังคตะนะสังคตธรรมเนี่ยก็คือธรรมชาติที่เป็นขันธ์ห้าพรหมโลกเทวโลกมนุษย์โลกเนี่ยนะนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยพวกนี้อยู่ในสังคตธรรมทั้งหมดมีธรรมชาติอยู่5อย่างพระศาสดาเคยบอกว่ามีอะไรที่เราหลงนอกเหนือจาก5ธรรมชาตินี้ไหมพระองค์บอกไม่มีนะมีแค่ขันธ์ห้าแต่นี้คุณสมบัติของขันธ์ห้าคืออะไรก็คือเกิดปรากฏ อุปาโทปัญญายติเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏทิฏฐสารยตตังปัญญายติคุณสมบัติของอสังคตะองค์บอกภิกษุทั้งหลายอสังคตะเนี่ยมีลักษณะอย่างไรก็คือใส่ณเข้าไปหมดคือไม่ปรากฏการเกิดไม่ปรากฏการเสื่อมเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏยมต้องชัดเจนในคุณสมบัติของสองฝั่งนี้ก่อนในโลกธาตุเราเนี่ยยมดูต้นไม้ภูเขาแม่น้ำคนสัตว์สิ่งของนามธรรมในจิตเราเหมือนกันเกิดเสื่อมแล้วก็เสื่อมเรื่อยๆนะต่อไปสิ่งที่ควรทราบพระองค์ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่ากฎแห่งการบังเกิดขึ้นก็ดีกฎแห่งความเสื่อมไปก็ดีกฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วก็ดีย่อมถูกบัญญัติอยู่แก่หมู่ธรรมเหล่าไหนพระอานนท์ตอบว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะพระศาสดาบอกว่าถูกต้องดังนั้นที่เราเขียนกฎ3ตัวเมื่อกี้ว่าคือขันธ์ห้าก็คือมีคำตอบอยู่ในที่พระองค์ตอบอยู่แล้วนะว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้ก็คือยก ยกพระสูตรมาสั้นๆตรงนี้แต่จริงๆในพระสูตรทั้งหมดเนี่ยพระศาสดาจะรับรองคำพูดของพระอานนท์ตรงนี้โดยการพูดทวนซ้ำคำพูดพระอานนท์ทั้งหมดนะบอกว่าถูกแล้วอานนท์นะกฎแห่งการบังเกิดขึ้นก็ดีกฎแห่งการเสื่อมไปก็ดีกฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วก็ดีบัญญัติขึ้นเพื่อหมวดธรรมทั้ง5อย่างเหล่านี้นะทีนี้สิ่งที่เราต้องควรรู้เกี่ยวกับนะเรื่องต่อไปพระสูตรนี้เราต้องทราบว่าตัวรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรไม่เที่ยงเป็นทุกข์นะเป็นอนัตตานะสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรานะเวลาเราย้อนเหตุปัจจัยเนี่ยขึ้นลงเนี่ยเราย้อนเหมือนกับปฏิจจสมุปบาท คือนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยนะมันก็มีเหตุปัจจัยมาจากการเป็นอนัตตาก็มาจากทุกข์มาจากไม่เที่ยงดังนั้นขันธ์ห้าไม่เที่ยงเนี่ยจึงมีลักษณะของความเป็นทุกข์คือแตกสลายสิ่งใดที่แตกสลายเนี่ยสิ่งนั้นก็คือเป็นอนัตตาตัวตนมันไม่ได้มีจริงสิ่งใดไม่ได้มีจริงเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยไม่ใช่ตัวเราของเรานะอาจจะอยากให้เห็นเป็นภาพเช่นว่าเป็นแก้วสักใบหนึ่งเนี่ยนะขณะที่มันเป็นแก้วอยู่ปกติแล้วมันก็เป็นทุกข์นะอนิจจังไม่เที่ยงเนี่ยเริ่มร้าวนะเป็นทุกข์ก็คือขณะที่มันแตกสลายไปเป็นอนัตตาความเป็นแก้วไม่ได้มีแล้วนะแต่นี้นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราเนี่ยคือเราหรือสิ่งหนึ่งที่กำลังสังเกตสิ่งนั้นเนี่ยซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยกำลังไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเนี่ยมันเป็นคนละตัวกันนะ
ดังนั้นใครก็ตามที่เห็นสิ่งนี้ตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วแตกสลายไปเนี่ยคนนั้นจะเกิดความเข้าใจว่ามันกับเราไม่ใช่ตัวเดียวกันซึ่งพระสูตรนี้จะไปเชื่อมกับพระสูตรที่พระองค์ยกเรื่องของการลากกิ่งไม้ใบไม้นะลากกิ่งไม้ใบไม้ไปเผาแล้วก็ถามสาวกว่ารู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมสาวกมักไม่รู้สึกบอกทำไมไม่รู้สึกนะสาวกก็บอกก็นั่นมันกิ่งไม้นั่นมันไม่ใช่เรานั่นแสดงว่าผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวกันก็จะอุปมาให้ประมาณนี้นะต่อไปสิ่งที่ควรทราบก็คือเรื่องของปฏิจจสมุปบาทแบบฟอร์มตัวนี้เราควรจะจำให้ได้นะเพราะมันจะเป็นการเชื่อมธรรมะที่สำคัญระหว่างปฏิจจสมุปบาทกับอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะพระองค์เนี่ยจะเชื่อมไปสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะโดยใช้แบบฟอร์มคำพูดตัวนี้โดยพระองค์จะดึงอิทัปปัจจยตาออกแล้วใส่คำว่าสัพเพสังขาราอนิจจาเข้าไปดึงอิทัปปัจจยตาออกแล้วใส่คำว่าสัพเพสังขาราทุกขาเข้าไปดึงอิทัปปัจจยตาออกแล้วใส่คำว่าสัพเพธรรมานัตตาเข้าไปซึ่งเราต้องทราบว่าแบบฟอร์มคำพูดตัวนี้หรือการอธิบายตัวนี้เป็นการอธิบายธรรมะที่เป็นปฏิจจะคือขันธ์ห้าหรือสังคตธรรมนะลองดูต่อไป อันนี้ให้เราเห็นว่าที่พระองค์ตัดเมื่อกี้นี้พระองค์จะตัดเหมือนกันเป๊ะเลยแล้วก็ดึงเอาอิทัปปัจจยตาออกในบรรทัดสุดท้ายแล้วใส่คำว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงลงไปแบบฟอร์มคำพูดที่สองก็เหมือนกันนะตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำเพื่อให้รู้ทั่วกันว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์สัพเพสังขาราทุกขาดึงอิทัปปัจจยตาออกเห็นไหมลองดูอันต่อไป พระองค์ตัดเหมือนกันเหมือนเดิมใส่คำว่าสัพเพธรรมานัตตาเข้าไปนะแบบฟอร์มคำพูดเดิมเป๊ะนะนี่คือลักษณะการเชื่อมธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนั้นถ้าเราจำพระสูตรแต่ละพระสูตรได้เราจะรู้พระเจ้าดึงตรงนี้ออกใส่ตรงนี้เข้าไปดึงตรงนี้ออกนิดนึงใส่ตรงนี้เข้าไปนะธรรมะนี้เป็นกลุ่มใดสังคตะไม่ใช่อสังคตะนะอันต่อไปลองดูตอนนี้ในสภาวะของนิพพานหรืออสังคตะพระองค์บอกสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการณ์ไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลมหรือดินน้ำไฟลมเนี่ยไม่อาจตั้งอยู่ได้ไม่อาจแทรกเข้าไปอยู่ได้ไม่อาจหยั่งลงได้แล้วแต่สำนวนการแปลนะ ความยาวสั้นเล็กใหญ่งามไม่งามไม่มีในนั้นนามรูปดับสนิทไม่มีเหลือในนั้นนามและรูปไม่มีดังนั้นในสายปฏิจจ์ที่บอกนามรูปเนี่ยไม่มีนามรูปดับสนิทในสิ่งนี้เพราะการดับสนิทของวิญญาณวิญญาณก็ไม่มีนามรูปก็ไม่มีนะสิ่งที่ต้องรู้ต่อไปอันนี้คือปฏิปทาให้ถึงปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายนะลองไปดูปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายนะ ปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงเนี่ยพระองค์ใช้ตั้งแต่ปุถุชนได้
ใช้ตัวนี้ได้คือไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งขันธ์ธาตุอายตนะนะไม่สำคัญมั่นหมายในขันธ์ธาตุอายตนะนั้นไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นขันธ์ธาตุอายตนะนั้นไม่สำคัญมั่นหมายขันธ์ธาตุอายตนะนั้นว่าของเราปฏิปทาตัวนี้ใช้ในการไม่ยึดนิพพานนะดังนั้นพระองค์ไม่ได้ใช้อนัตตามาเพื่อการไม่ยึดนิพพานเพราะอนัตตามาจากสิ่งที่เป็นทุกข์ทุกข์มาจากสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่เที่ยงมาจากสิ่งที่มีการเกิดปรากฏนะแต่นิพพานเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่มีอนัตตามีไม่ได้เมื่ออนัตตามีไม่ได้แต่นิพพานก็ยึดไม่ได้ใช้อะไรพระองค์ใช้ปฏิปทาตัวนี้ ย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานนะพระองค์เปลี่ยนคำว่าขันธ์ธาตุอายตนะมาเป็นคำว่านิพพานคีย์เวิร์ดนะของปฏิปทาตัวนี้ซึ่งในโดยความเป็นว่าของเราที่จะใช้ซ้ำเหมือนกันนะสิ่งที่เปลี่ยนก็คือคำว่าขันธ์ธาตุอายตนะจะเปลี่ยนเป็นนิพพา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 นทั้งหมดนะนี่คือการไม่ยึดนิพพานใช้ปฏิปทาตัวนี้ไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานในนิพพานโดยความเป็นนิพพานนะไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเรานะสุดท้ายคือไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานนะตัวการไม่ยึดนิพพานเนี่ยนะอันแรกคือปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงนะ4 บรรทัดแรกต่อมาก็คือเรื่องของไม่เพลินอย่างยิ่งในนิพพานก็คือการละนันทิเห็นไหมว่าการละนันทิเนี่ยใช้ไปยันนิพพานเลยตัวที่3เราจะสังเกตเห็นนะในข้อ02เนี่ยโดยความเป็นนิพพานกับไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเราเนี่ยมันไปซ้ำกับอะไรมันไปซ้ำกับปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะไปดูปฏิปทาดับไม่เหลือแห่งสักกายะเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยปฏิปทาให้ถึง ความดับไม่เหลือแห่งสักกายะลองกลับไปดูภาพเดิมเห็นไหมปฏิปทาตัวนี้ถูกดึงมาใช้ในการไม่ยึดนิพพานเนี่ยซ้ำกับการเพิกถอนปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายอยู่2ตัวนะก็คือไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราทำไมไม่ดึงคำว่านั่นไม่ใช่ตัวตนของเรามาเพราะว่านิพพานไม่ปรากฏการเกิดพระองค์ดึงตรงนี้ออกอันเดียวเห็นไหมเห็นพระเจ้าไหมคมไหมเพราะนั้นโยมต้องจำพระสูตรนี้นะโยมจะเห็นโอ้โหสุดยอดมากนะพระเจ้าเนี่ยดึงตรงนี้นิดนึงใส่ตรงนี้เข้าไปอันไหนใช่ใส่เข้าไปนะดังนั้นในการไม่ยึดนิพพานน่ะจึงใช้นะ1 2 3พระสูตรรวมกัน3ปฏิปทารวมกันเพิกถอนความสำคัญมั่นหมาย4แง่มุมนะดับไม่เหลือสักกายะดึงมา2ละนันทิดึงมา1นะนั้นให้สังเกตว่าทำไมดึงปฏิปทาดับไม่เหลือแห่งสักกายะมาแค่2เพราะว่าตัวที่3เนี่ยเอามาใช้ไม่ได้เพราะนิพพานไม่ปรากฏการเกิดนะนั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานะเมโสอัตตาจึงพูดไม่ได้เพราะอัตตามีเฉพาะเกิดปรากฏกับขันธ์5แต่นิพพานเกิดไม่ปรากฏเห็นนะคำพุทธเจ้าไม่ขัดแย้งกันเองนะสอดรับกันทั้งหมดเนี่ยในนี้จะเห็นว่าไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตาในนี้นะในการไม่ยึดนิพพานไม่มีนะดังนั้นในพระไตรปิฎกที่เขาเขียนไว้ที่เป็นคำของสาวกภาสิทธิ์เขาจะเขียนว่านิพพานเป็นอนัตตาเยอะมากแต่คำนี้ไม่มีในพุทธวจนะนะและพระที่ไปศึกษาสาวกภาสิทธิ์ก็จะพูดเหมือนกันนะว่านิพพานเป็นอนัตตาซึ่งจะพูดขัดกับพระศาสดานะอันนี้เราต้องใช้คำพระตถาคตล้วนๆจริงๆนะ
เราจะเห็นชัดเจนว่าพระองค์ดึงตรงไหนออกใส่ตรงไหนเข้าไปนะมีมุมอื่นอีกไหมหมดแล้วนะในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงนะมีอีกอันหนึ่ง อันนี้จังทุกขังนัตตาอันนี้จะเห็นชัดอีกอันหนึ่งพระสูตรนี้เมื่อบุคคลใดเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นทุกข์นะและตนกำลังหลงนั่นแหละเป็นหนทางเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมอันหมดจดนะอันที่สองสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์เมื่อบุคคลใดเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงนั่นแหละเป็นหนทางเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจดอันที่สามเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาเมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงที่เป็นอนัตตานะมันเป็นทุกข์นะที่ตนหลงมันเป็นทุกข์และถ้าบอกว่านิพพานเป็นอนัตตานิพพานเป็นทุกข์เหรอนิพพานเป็นทุกข์ไม่ได้นะนิพพานไม่มีทุกขังเพราะเกิดไม่ปรากฏนะเห็นนะชัดเจนนะถ้ามีแต่คำพุทธเจ้าปุ๊บชัดเจนมากนะดังนั้นอนัตตาเนี่ยมันมาจากสิ่งที่เป็นทุกข์พอบอกนิพพานเป็นอนัตตานิพพานก็เป็นทุกข์นะมันทุกข์ไม่ได้นะเพราะทุกขังมาจากอนิจจังอนิจจังมาจากเกิดปรากฏเห็นนะเนี่ยคำแต่งใหม่มันมีผลเสียอย่างนี้ยิ่งพอไปแต่งใหม่ในธรรมะชั้นลึกเนี่ยมันขัดกับคำพุทธเจ้านัวเนียไปหมดเลยนะนี่คือความไม่สัพพัญญูของสาวกที่ว่าเมื่อบัญญัติอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ตรงกับพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานะอันนี้ก็เป็นการยืนยันว่าขอให้ศึกษาแต่คำของตถาคตเท่านั้นนะคำต่อคำนะพยางค์ต่อพยางค์ทุกคำนะแล้วคำพุทธเจ้าจะเป๊ะมากนะคิดว่าตรงนี้คงเข้าใจในระดับหนึ่งนะ